สวัสดีค่ะเรื่องราวที่หนูอยากจะเล่าในวันนี้มันเกิดขึ้นกับตัวหนูเองและมันก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้หนูไม่สามารถใช้ชีวิตได้เป็นปกติอีกต่อไปแล้วหนูอยากให้ทุกคนที่ได้ฟังเรื่องนี้อย่างพิจารณานะคะเพราะหนูเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าไม่เจอกับตัวก็อาจจะไม่เข้าใจค่ะว่าเรื่องแบบนี้ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ควรลบหลู่เลยหนูชื่อเพนนะคะหนูกับตั้มแต่งงานกันมาประมาณ3 ปีแล้วและพวกเราก็ยังไม่มีลูกด้วยกันจนเข้าสู่ช่วงปลายปีที่3ที่เรา2 คนได้รับข่าวดีหนูตั้งท้องลูกของเราค่ะตั้มดีใจมากที่เรากำลังจะมีลูกด้วยกันตั้มเลยดูแลหนูอย่างดีทั้งเอาใจใส่ตามใจและหาซื้อแต่ของดีๆมาบำรุงลูกในท้องของเราหนูอยากไปไหนหรือต้องไปทำธุระที่ไหนถ้าตั้มไปรับไปส่งได้ก็จะไปด้วยตลอดไม่เคยบ่นหรือปล่อยให้หนูไปคนเดียวเลยแต่เรื่องราวมันกลับค่อยๆเปลี่ยนไปก็ตรงที่เรารู้แล้วว่าลูกของเราที่อยู่ในท้องเป็นลูกสาวตั้มดูจะผิดหวังมากและบอกกับหนูแทบจะตลอดเวลาว่าเขาอยากได้ลูกชายมากกว่าลูกสาวเพราะตั้มอยากให้ลูกชายมาสืบทอดกิจการที่ทำอยู่และต่อนามสกุลของตัวเองไปเรื่อยๆนั่นเป็นความคิดที่หนูเองก็ไม่คิดเลยว่าคนในวัยอย่างเราจะยังมีคนที่คิดเรื่องแบบนี้กันอยู่ทั้งที่ยังไม่ทันได้ถามด้วยซ้ำว่าลูกอยากจะทำอย่างที่เราอยากให้ทำหรือเปล่าหนูพยายามปลอบใจตั้มว่าถึงจะไม่ใช่ลูกชายแต่ก็เป็นลูกของเราอาจจะเป็นลูกสาวที่นำโชคดีเข้ามาหาเราก็ได้เพราะตั้งแต่ที่หนูท้องมาหนูก็มักจะโชคดีอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคหวังอะไรเล็กๆน้อยๆที่ไม่เคยได้ก็ได้มาตลอดแต่ดูเหมือนว่าตั้มจะเครียดมากที่เป็นแบบนั้นจนวันหนึ่งตั้มบอกกับหนูว่าจะพาไปหาหมอคนหนึ่งที่เขาเปลี่ยนเพศของลูกได้คำพูดของตั้มในตอนนั้นทำเอาหนูอึ้งมากๆแล้วหนูก็ไม่คิดเลยว่าตั้มจะอยากให้ลูกของเราเป็นลูกชายขนาดนั้นทำไมตั้มไม่ฟังที่เราบอกเลยอ่ะเราไม่อยากเปลี่ยนเพศลูกแล้วที่จะพาไปมันปลอดภัยหรือไงหนูเริ่มเป็นฝ่ายที่เสียงดังขึ้นมาบ้างแต่ตั้มก็ยังยืนยันคำเดิมบอกว่าต้องไปก็คือต้องไปไงตั้มแน่ใจได้ยังไงว่ามันทำได้เราไม่เคยได้ยินว่าโรงพยาบาลไหนจะทำได้เลยนะไม่ได้จะพาไปโรงพยาบาลแต่จะพาไปหาหมออย่างอื่นหมอที่ไม่ใช่หมอรักษาคนพอตั้มพูดมาแบบนี้หนูก็พอจะเข้าใจว่าหมายถึงอะไรหนูเลยตัดสินใจที่จะยอมไปเพราะคิดว่าหมอพวกนี้ไม่น่าจะทำได้จริงอยู่แล้วอีกอย่างตัวหนูเองก็ไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยก็เลยยอมไปเพราะอยากให้ตั้มเลิกตื้อและคงจะทำให้ตั้มสบายใจขึ้นมาบ้างตั้มพาหนูขับรถออกมาเส้นนอกเมืองที่ไม่ไกลมากจากนั้นก็เลี้ยวเข้าซอยไปในทางเปลี่ยวๆก่อนจะไปถึงบ้านหลังเล็กๆที่ดูปกติดีทุกอย่างแล้วก็มีเด็กวัยรุ่นผู้ชายที่ใส่ชุดขาวออกมารอรับพวกเรา2 คนอยู่หน้าบ้านและรอจนพวกเราจอดรถเสร็จก็นำทางพาพวกเราเข้าไปในบ้านพอเดินผ่านไปจนถึงหลังบ้านถึงได้เห็นว่าเป็นสำนักที่ค่อนข้างจะใหญ่โตเหมือนกันพอเห็นครั้งแรกหนูยอมรับเลยว่ามันดูขลังและน่าขนลุกมากทีแรกหนูคิดอยากจะบอกตั้มว่าหนูไม่พร้อมแต่พอหันไปเห็นตั้มที่ดูมุ่งมั่นตั้งใจมากๆหนูก็ต้องยอมตามน้ำไปหนูกับตั้มขึ้นไปบนสำนักเราได้เจอกับอาจารย์ที่น่าจะเป็นหมอผีหรือหมอที่เปลี่ยนเพศเด็กได้ตามที่ตั้มบอกหมอคนนี้หนูไม่รู้ชื่อแต่ตั้มเรียกว่าอาจารย์อยู่ตลอดหนูก็เลยเรียกว่าอาจารย์ด้วยแน่ใจนะว่าอยากจะทำมันไม่ยากหรอกแต่ไอ้ที่ยากนะแม่ของลูกจะทำได้อย่างที่ขอหรือเปล่าไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยครับอาจารย์ผมจะช่วยทำให้ได้อย่างที่ขอตัวผมขอแค่ได้ลูกชายก็พอครับหนูยอมรับเลยว่าคำพูดของตั้มทำให้หนูรู้สึกแย่มาก
แต่เพราะเห็นแก่ที่ตั้มดูแลหนูดีมาตลอดหนูเลยยอมที่จะทำตามพิธีไปจนครบหมดสิ้นซึ่งพิธีที่ทำก็ดูจะไม่ได้มีอะไรไม่มีแม้แต่การแตะเนื้อต้องตัวระหว่างหมอคนนั้นกับหนูเลยแต่ที่หนูรู้สึกได้คือมันมีอยู่วูบหนึ่งที่หนูมีอาการเจ็บแปลบขึ้นมาในท้องแต่ไม่นานก็หายไปซึ่งหนูไม่อยากจะคิดเลยค่ะว่ามันจะเกิดจากการกระทำทางคุณไสยจริงๆหลังจากทำพิธีเสร็จหนูกับตั้มก็กลับมาที่บ้านทุกอย่างดูเป็นปกติและเหมือนจะดีขึ้นกว่าเดิมอีกตั้มกลับมาพูดกับหนูเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ตามใจหนูชวนไปนั่นไปนี่ซื้อของมาเอาใจทั้งที่เป็นของของหนูเองและของบำรุงลูกแต่1 อาทิตย์ผ่านไปหนูไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมาเผชิญกับสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะอาหารที่ตั้มเตรียมให้หนูกินนั้นเริ่มจะเป็นอาหารที่ไม่สุกมากขึ้นเรื่อยๆจนไปถึงการกินเนื้อสัตว์ดิบๆเลยกินของดิบมันไม่ดีกับลูกเราเลยนะแต่อาจารย์บอกให้กินแบบนี้อย่าเรื่องมากได้ไหมเพนถ้าไม่ทำเราจะได้ลูกชายได้ยังไงตั้มขึ้นเสียงใส่หนูเป็นครั้งแรกแถมยังตบโต๊ะเสียงดังจนหนูรู้สึกกลัวเพราะหนูยืนยันออกไปว่าหนูไม่กินตั้มก็ทำในสิ่งที่หนูไม่คิดว่าตั้มจะกล้าทำต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าน้องๆที่ฟังอยู่อย่าได้ทำตามเด็ดขาดเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะทำกับคนอื่นค่ะตั้มบีบแก้มของหนูแล้วก็พยายามเทพวกเนื้อสดๆเข้ามาในปากของหนูมันทั้งเหม็นคาวเลือดและเนื้อสดจนหนูต้องยกมือไหว้ตั้มเพื่อขอร้องตั้มถึงได้หยุดทำแล้วเดินหนีไปหนูร้องไห้เสียใจมากและตัดสินใจว่าจะกลับไปอยู่บ้านกับแม่สักพักและอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังด้วยหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพราะอะไรทำไมตั้มที่เคยดีกับหนูมากๆถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้แต่ระหว่างที่หนูกำลังเก็บของอยู่หนูก็รู้สึกปวดท้องมากขนาดที่หนูต้องร้องขอความช่วยเหลือจากตั้มแต่ตั้มกลับเข้ามากอดหนูแล้วกล่อมหนูว่าหนูควรกินตามที่เขาบอกไม่อย่างนั้นหนูก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปหนูอึ้งมากกับสิ่งที่ตั้มบอกและร้องไห้ออกมาแต่ตั้มก็ยังพูดกล่อมเพราะหนูรู้สึกปวดท้องมากๆในตอนนั้นไม่รู้ว่าเพราะหนูปวดท้องมากๆจนเหมือนจะขาดใจหรือเพราะคำพูดของตั้มหนูเลยตัดสินใจกินของที่ตั้มเอามาให้กินหนูพยายามเคี้ยวและพยายามที่จะกลืนลงไปให้ได้ใช้เวลากินไปแค่ไม่กี่คำจู่ๆหนูก็รู้สึกว่ามันอร่อยขึ้นมาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนและหนูก็กินของดิบพวกนั้นเข้าไปเยอะมากๆในแบบที่หนูเองก็ไม่เคยคิดว่าหนูจะกินได้ค่ะเห็นไหมตั้มเชื่ออยู่แล้วว่าเพนต้องทำได้อีกไม่นานเราก็จะได้ลูกชายแล้วนะตั้งแต่วันนั้นมาหนูก็กินของดิบมาตลอดจนถึงวันที่หมอนัดหนูกังวลใจมากๆว่ามันจะส่งผลอะไรกับลูกและสุขภาพของตัวเองไหมแต่น้ำหนักของหนูก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะและหมอก็บอกว่าลูกในท้องแข็งแรงดีลูกของผมยังเป็นผู้หญิงอยู่หรือเปล่าครับหมอแน่นอนสิครับเพศของเด็กในครรภ์ถ้าตรวจเจอว่าเป็นเพศไหนก็เพศนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้หมอรู้สึกว่าจริงๆอาจจะไม่ได้มีแค่คนเดียวนะครับนั่นเป็นคำพูดที่ทำให้หนูกับตั้มตกใจมากๆเพราะปกติแล้วถ้าเราจะเจอว่าเป็นลูกแฝดก็น่าจะเจอตั้งแต่แรกๆที่มาฝากครรภ์แล้วแต่ในตอนนั้นหนูรู้สึกเป็นกังวลมากกว่าที่จะดีใจค่ะจนเมื่อตรวจโดยละเอียดแล้วหนูกับตั้มก็ได้รู้ว่าเรากำลังจะได้ลูกแฝดจริงๆแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเคสที่หมอหนักใจมากๆและต้องดูแลอย่างใกล้ชิดหนูจะไม่ขอลงรายละเอียดเรื่องนี้มากทุกคนสามารถไปหาเคสกรณีแบบนี้อ่านดูได้ค่ะแต่กับของหนูอยากจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นแบบเคสทั่วไปเลยเพราะตัวอ่อนที่หมอบอกว่าน่าจะเป็นลูกชายนั้นกำลังจะทำให้หนูต้องสูญเสียลูกสาวไป
พอกลับมาที่บ้านตั้มก็ยังบังคับให้หนูกินของดิบเหมือนก่อนหน้านี้จนหลังๆมาหนูรู้สึกว่าหนูไม่สามารถที่จะกินอาหารแบบปกติได้อีกแล้วจนถึงวันที่ต้องไปหาอาจารย์หมอผีคนนั้นอีกครั้งตั้มก็บอกให้หนูตั้งใจเพราะนี่จะเป็นการทำพิธีใหญ่ที่จะทำให้เราได้ลูกชายแล้วลูกสาวของเราตั้มไม่สนใจเลยหรือไงนี่เป็นคำถามที่หนูถามออกไปตั้มไม่ตอบแต่สีหน้าของเขาก็ดูจะบ่งบอกทุกอย่างได้ดีเลยว่าเขาไม่ได้สนใจและไม่ได้แคร์ด้วยว่าลูกสาวของเราจะเป็นยังไงหนูเลยตัดสินใจบอกกับตั้มว่าหนูจะทำเพื่อเขาแค่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายและถ้าลูกคลอดออกมาไม่ว่าจะเพศไหนหนูก็จะขอหย่าตั้มมีอาการไม่พอใจแต่ก็ไม่ได้พูดกับหนูว่าเขาจะไม่หย่ามันทำให้หนูเสียใจแต่หนูก็ยังยอมไปเพราะว่าหนูรักตั้มและอยากให้เขาได้เห็นว่าที่ผ่านมาที่เขาทำเพื่อหนูก็เห็นมาตลอดว่าเขารักหนูแต่ถ้าเพราะเรื่องนี้มันทำให้เราต้องบาดหมางและผิดใจกันจนไม่มีทางที่จะเป็นเหมือนเดิมได้หนูก็ควรจะถอยและการทำพิธีครั้งสุดท้ายก็มาถึงในตอนนั้นท้องของหนูเริ่มใหญ่และตึงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วหมอคนนั้นก็เอามือมาลูบคลำที่ท้องของหนูโดยที่หนูก็ต้องเปิดเสื้อผ้าออกแต่ตั้มไม่ได้มีการแสดงท่าทางหวงหรือเป็นห่วงหนูเลยรอยยิ้มบนใบหน้าที่หวังแต่จะได้ลูกชายของตั้มทำให้หนูสิ้นหวังหมอคนนั้นลูบท้องหนูแล้วว่าคาถาอะไรที่หนูฟังไม่ออกไปด้วยจนหนูรู้สึกปวดท้องขึ้นมาอย่างหนักลูกเข้ามาจับเมียเองเอาไว้ไม่งั้นจะดิ้นพลาดแน่ๆแล้วตั้มก็เข้ามาจับตัวหนูเอาไว้หนูเองก็ยอมรับเลยว่ามันเจ็บปวดมากๆและหนูก็เริ่มไม่ได้สติมากขึ้นเรื่อยๆแต่สิ่งที่จำได้แม่นยำก็คือคำพูดประโยคสุดท้ายที่ทำให้หนูใจสลายก่อนที่หนูจะจำอะไรไม่ได้อีกเลยเด็กอีกคนนี่อาจารย์ขอเอาร่างไปทำของอย่างที่ลูกตกลงไว้นะครับเหลือแค่ลูกชายของผมไว้ก็พอนั่นเป็นประโยคที่ทำให้หนูตัดสินใจเด็ดขาดแน่นอนแล้วว่าตั้มไม่ใช่ผู้ชายคนเดิมที่หนูรักอีกต่อไปและหนูก็ควรจะเลิกกับตั้มหลังจากคืนนั้นหนูจำอะไรไม่ได้อีกเลยและหนูก็ไม่ต้องทนกินของดิบอีกแล้วตั้มกลับมาพยายามดูแลเอาใจใส่หนูแต่หนูรู้สึกไม่สบายตัวเป็นอย่างมากจนได้มาพบหมอที่โรงพยาบาลและหมอก็บอกว่าหนูต้องผ่าตัดกระทันหันเพราะมีเด็กอีกคนในท้องที่เหมือนจะไม่มีสัญญาณชีพจรแล้วแต่สิ่งที่หนูต้องเจอก็คือความเจ็บปวดที่ตั้มไม่มีวันเข้าใจร่างกายของหนูย่ำแย่ลูกที่คลอดออกมานั้นหนูไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าเขาจะเป็นลูกของหนูกับตั้มจริงๆเพราะไม่มีอะไรสักอย่างที่สมประกอบถึงแม้จะเป็นผู้ชายแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะเป็นอย่างที่ตั้มหวังไว้ได้ลูกของเราไม่แข็งแรงมากพอที่จะดูแลตัวเองได้ตลอดชีวิตตั้มโทษว่าเป็นเพราะหนูที่ไม่ยอมทำตามที่อาจารย์ของเขาบอกและเขาก็ไม่คิดที่จะเลี้ยงดูลูกที่พิการแบบนี้คำพูดของตั้มมันแทงใจดำหนูทุกๆคำมันทำให้หนูรู้สึกได้ว่าเขาไม่สมควรแม้แต่จะเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำครอบครัวของหนูเสียใจมากที่ยอมให้หนูมาแต่งงานกับเขาและขอให้หนูหย่าให้เร็วที่สุดแต่หนูก็ทิ้งลูกไม่ได้ลูกที่เกิดมาจากบางสิ่งที่หนูเองก็แน่ใจว่าที่เห็นอยู่ตอนนี้คือลูกของหนูจริงๆหรือเป็นลูกของบางสิ่งที่หนูเองก็ไม่แน่ใจว่ามันมีอยู่จริงๆใช่ไหมแต่หน้าตาของลูกลักษณะทุกอย่างมันดูน่ากลัวและผิดเพี้ยนจากมนุษย์ปกติไปหมดแต่ถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์หนูเชื่อว่าทุกคนคงจะบอกว่าเป็นเพราะหนูเองที่เชื่อตั้มและทำตามที่ตั้มบอกแต่สำหรับหนูแล้วจากเหตุการณ์ที่หนูต้องผ่าตัดด่วนตั้มไม่แม้แต่จะเข้ามาให้กำลังใจหนูแล้วยังมีท่าทางโมโหทันทีที่ได้เห็นลูกชายของเรานั่นก็ทำให้หนูรู้แล้วว่าไม่ว่ามันจะเกิดจากอะไรแต่ชีวิตหนึ่งซึ่งเป็นชีวิตที่ไม่รู้เรื่อง
ก็เป็นสิ่งที่น่าสงสารที่สุดค่ะปัจจุบันหนูกับตั้มแยกทางกันไปแล้วและลูกชายที่หนูเลี้ยงก็เสียไปแล้วเหมือนกันเรื่องราวของหนูมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวหรือมีผีโผล่มาให้ได้เห็นกับตาแต่หนูอยากจะเล่าเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะคิดว่าบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติอย่างคุณไสยหรือผีมันมีจริงหรือไม่หนูก็อยากให้ลองคิดดีๆก่อนที่จะทำอะไรลงไปหรือคิดที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เพราะมันไม่มีความแน่นอนในสิ่งที่บอกว่าแน่นอนและมันก็ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆอย่างที่เราคิดทุกอย่างล้วนต้องแลกเปลี่ยนมาด้วยสิ่งที่มีค่าทั้งนั้นการปล่อยให้ชีวิตเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดค่ะหนูขอขอบคุณช่องเล่าเรื่องผีที่เป็นช่องทางให้หนูได้ระบายความรู้สึกและเล่าเรื่องที่ตัวหนูเองก็ไม่รู้ว่าเมื่อเล่าไปแล้วจะมีใครเชื่อไหมแต่ไม่เชื่อหนูก็ไม่เป็นไรขอแค่อย่างเดียวว่าถ้าคุณมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วก็อย่าได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้เลยค่ะเพราะมันอาจทำให้ชีวิตของคุณพังลงเหมือนกับหนูก็ได้สวัสดีค่ะ